ประธานาธิบดีคิมจองอึนผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือปรากฏตัวครั้งแรกหลังหายหน้าไปจากสาธารณชนนานกว่า1 เดือนท่ามกลางกระแสข่าวป่วยเรื้อรังนอนเป็นผักผ่าตัดหัวใจหรืออะไรต่างๆนานาแต่วันนี้คิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือออกมาสยบทุกข่าวลืออย่างมีชีวิตไม่เป็นผักและพร้อมกดปุ่มนิวเคลียร์หากผู้ใดกล้าลุกรานแต่สิ่งที่สื่อต่างประเทศสังเกตเห็นชัดคือร่างกายที่สู้ผอมนาฬิกาข้อมือที่ขยับสายรัดบ่งชี้ว่าผู้นำเกาหลีเหนือมีร่างกายผอมลงจริงจะด้วยสาเหตุอาการป่วยหรือการลดน้ำหนักเพื่อป้องกันโรครุมเร้าของคิมจองอึนยังไม่มีใครกล้าฟันธงข้อมูลชัด 100% เต็มแต่ที่เด่นชัดที่สุดและจริงแท้ที่สุดคือผู้นำเกาหลีเหนือร่างกายผอมลงจนผิดหูผิดตาจริงนอกจากนี้ทุกครั้งที่เขาหายตัวไปมักจะมีข่าวว่าใครจะได้ขึ้นเป็นผู้นำครองบัลลังก์ของตระกูลคิมต่อไปจะเป็นน้องสาวสุดเลิฟอย่างคิมโยจองที่ทั่วโลกมองว่าเขาคือผู้นำเบอร์ 2ของเกาหลีเหนือแต่ล่าสุดคิมจองอึนได้แต่งตั้งเลขาธิการคนที่ 1เพื่อให้มีอำนาจรองจากเขาในทางนิตินัยคาดว่าจะเป็นผู้อาวุโสที่สุดในบรรดาคณะเลขาธิการทั้ง7คนซึ่งก็คือนายโจยองวอนหนึ่งในบุคคลใกล้ชิดนายคิมจองอึนจนถึงเวลานี้ยังไม่มีใครระบุว่าเขาได้แต่งตั้งใครเป็นเบอร์ 2ของผู้นำเกาหลีเหนือแต่กระทรวงรวมชาติของเกาหลีใต้คาดการณ์และเชื่อว่าผู้ที่มีอำนาจสูงสุดหมายเลข 2ในทางพฤตินัยยังคงเป็นคิมโยจองน้องสาวของคิมจองอึนไม่เปลี่ยนแปลงล่าสุดคิมจองอึนประกาศระหว่างการประชุมคณะกรรมาธิการกลางด้านกองทัพสั่งเพิ่มกำลังทางทหารและให้เตรียมความพร้อมทุกความเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันที่อาจจะเกิดขึ้นในคาบสมุทรเกาหลีหลังผู้นำสหรัฐจับมือกับเกาหลีใต้ปลดล็อกให้เกาหลีใต้ผลิตขีปนาวุธที่มีพิสัยไกลขึ้นไปได้ที่สำคัญไกลได้ถึงจีนแล้วเกาหลีเหนือจะไปเหลืออะไรประเด็นทั้งหมดนี้เป็นอย่างไรวันนี้เรามาติดตามกันครับสหรัฐยุคผู้นำเปลี่ยนขั้วจากโดนัลด์ทรัมป์เป็นโจไบเดนทำให้สมรภูมิเอเชียร้อนระอุขึ้นทั้งทะเลจีนใต้และคาบสมุทรเกาหลีล่าสุดสหรัฐเปิดทางให้เกาหลีใต้พัฒนาขีปนาวุธที่มีอานุภาพร้ายแรงยิ่งกว่าเดิมยกเลิกการจำกัดขีดความสามารถด้านขีปนาวุธของเกาหลีใต้ไม่ให้มีพิสัยทำการได้เกิน800 กิโลเมตรที่บังคับใช้มานานหลาย10 ปีเป็นการเปิดโอกาสให้พัฒนาอาวุธรุ่นใหม่แบบไม่มีข้อจำกัดเรื่องระยะพิสัยการยิงพูดง่ายๆยิงได้ไกลกว่า800 กิโลเมตรได้ทำให้เมืองใหญ่ๆของจีนอยู่ภายใต้ระยะขีปนาวุธของเกาหลีใต้และโจมตีเกาหลีเหนือได้อีกด้วยสะท้อนนโยบายก้าวร้าวที่อเมริกามีต่อเกาหลีเหนือรวมถึงจีนอาจทำให้คาบสมุทรเกาหลีเกิดความระส่ำระสายอีกครั้งทำให้จีนไม่อยู่เฉยออกมายืนยันมิตรภาพดั้งเดิมกับเกาหลีเหนืออีกครั้งหลังทั้งสองชาติกำลังเผชิญกับความท้าทายด้านความมั่นคงครั้งใหม่จากข้อตกลงที่สหรัฐและเกาหลีใต้มีร่วมกันทั้งนี้เมื่อมาดูแสนยานุภาพของเกาหลีเหนือถ้าเทียบเฉพาะกำลังพลอยู่อันดับ 4 ของโลกมีกำลังทหารราว 1,300,000 นายโดยอันดับที่ 1 คือจีน 2,185,000 นายอันดับที่ 2 อินเดีย 1,445,000 นายอันดับที่ 3 สหรัฐ 1,400,000 นายข้อมูลการจัดอันดับกำลังทหารทั่วโลกอัปเดตเมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2564นอกจากนี้เกาหลีเหนือยังมีอาวุธนิวเคลียร์และขีปนาวุธพิสัยไกลข้ามทวีป ICBM ซึ่งสามารถยิงไปได้ไกลถึงสหรัฐอเมริการวมถึงขีปนาวุธหลากหลายรุ่นหนึ่งในอาวุธที่น่าจะเป็นรุ่นใหม่คือขีปนาวุธแบบยิงจากเรือดำน้ำรุ่นล่าสุดปุ๊กกุ๊กซอง 5ที่เป็นการพัฒนาจากปุ๊กกุ๊กซอง 4และมีความยาวมากกว่าปุ๊กกุ๊กซอง 4อย่างเห็นได้ชัดมีรถถังอีกกว่า 6,145 คันเครื่องบิน946 ลำเป็นเครื่องบินรบ458 ลำล่าสุดวันที่ 6 มิถุนายน 2564คิมยองอึนผู้นำเกาหลีเหนือปรากฏตัวครั้งแรกสยบข่าวลือป่วยเป็นผักจากปัญหาสุขภาพโดยวัย37 ปีมีน้ำหนักตัวมากและสูบบุหรี่จัดทำให้เขาตกเป็นข่าวเรื่องสุขภาพมาตลอดหลายปีและครั้งล่าสุดที่ปรากฏตัวคือวันที่ 6 พฤษภาคม
2564 จากนั้นไม่มีใครเคยเห็นเขาปรากฏตัวอีกเลย และเมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2564 มีข่าวว่าเกาหลีเหนือประกาศตำแหน่งใหม่คือเลขาธิการเบอร์ 1มีภารกิจหลักทำหน้าที่การประชุมในนามของท่านผู้นำซึ่งก็หมายถึงนายคิมจองอึนผู้นำสูงสุดคนปัจจุบันทำให้ข่าวลือหนาหูถึงปัญหาสุขภาพของท่านผู้นำจนข่าวลือสยบเมื่อเขาปรากฏตัวแต่ใช่ว่าทุกอย่างจะคลายความกังวลเมื่อสื่อต่างประเทศสังเกตถึงสภาพร่างกายซูบผอมจนเห็นได้ชัดพร้อมมีการซูมให้เห็นถึงนาฬิกาลัดข้อมือที่บ่งชัดว่าเขาผอมลงจริงๆเท่ากับว่าข่าวลือเรื่องสุขภาพคือข่าวจริงแล้วอนาคตถ้าเขาเกิดอะไรขึ้นมาใครจะเป็นผู้กุมบังเหียนเกาหลีเหนือกำหนดทิศทางคาบสมุทรเกาหลีดังนั้นผู้ที่จะถูกกำหนดให้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการหมายเลข 1จึงอาจมีความสำคัญมากในบริบทที่ไม่มีความแน่นอนในอนาคตทั้งนี้มีการคาดการณ์ว่าผู้ที่จะได้ตำแหน่งนี้ไปครองคือนายโจยองวอนหรือคิมต็อกฮุนซึ่งเป็น2ผู้มีอิทธิพลที่สุดในรัฐบาลเกาหลีเหนือโดยเชื่อกันว่านายโจที่มีอายุกว่า60 ปีเป็นหนึ่งในที่ปรึกษาที่คิมจองอึนเชื่อใจที่สุดปัจจุบันเป็นเลขาธิการคณะกรรมการกลางของพรรคแรงงานซึ่งเป็นคู่ปรากฏตัวในรูปถ่ายด้วยกันบ่อยครั้งส่วนนายคิมต็อกฮุนเป็นนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลเกาหลีเหนือนอกจากนี้ยังมีการวิเคราะห์ว่าตำแหน่งดังกล่าวมีเพียงสมาชิกถาวรของคณะกรรมการบริหารพรรคแรงงานหรือโปลิตบูโรเท่านั้นที่จะมีคุณสมบัติเหมาะสมรับตำแหน่งที่เทียบเท่าได้กับผู้นำลำดับที่2เท่ากับว่าปิดทางอำนาจของน้องสาวคิมจองอึนอย่างคิมโยจองอาจไม่มีสิทธิ์รับตำแหน่งนี้เพราะเธอไม่ได้มีตำแหน่งสูงในพรรคแรงงานอย่างไรก็ตามกระทรวงรวมชาติของเกาหลีใต้ยังเชื่อว่ามีโอกาสที่คิมโยจองจะได้รับตำแหน่งนี้ในกรณีฉุกเฉินและไม่มีอะไรการันตีว่าจะได้สืบทอดอำนาจแทนนายคิมในกรณีที่เขาเสียชีวิตหรือปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้โดยคิมจองอึนมีบุตร3คนบุตรคนโตอายุ11 ปีแต่ยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องของทายาทการเมืองขณะที่คิมโยจองน้องสาวผู้นำเกาหลีเหนือถูกโลกภายนอกมองว่ามีความเป็นไปได้ที่เธอจะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้นำสูงสุดหากเกิดอะไรขึ้นกับคิมจองอึนพี่ชายของเธอทางนี้คิมจองอึนเป็นประธานการประชุมคณะกรรมาธิการด้านกองทัพพร้อมเรียกร้องให้มีการเพิ่มอำนาจทางทหารของเกาหลีเหนือและให้อยู่ในภาวะเฝ้าระวังเพื่อรับมือกับสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วฉับพลันเมื่อไม่นานนี้ในคาบสมุทรเกาหลีนอกจากนั้นที่ประชุมยังได้หารือเรื่องขององค์กรรวมถึงการปลดการยกย้ายและการแต่งตั้งตำแหน่งใหม่ในกองทัพด้วยคงต้องจับตาสถานการณ์คาบสมุทรเกาหลีว่าจะเป็นอย่างไรโดยเฉพาะท่าทีของชาติมหาอำนาจที่หันเรือรบเข้ามาในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกทำให้คาบสมุทรเกาหลีและทะเลจีนใต้คือเป้าหมายยุทธนาวีรบที่ชาติมหาอำนาจหมายปักหมุดยึดครองผลประโยชน์หลังน้ำมันและก๊าซธรรมชาติในอาหรับแบ่งผลประโยชน์ชาติพันธมิตรและวางกำลังกันไปจนเกือบจะลงตัวหมดแล้ว